วัสดีค่ะวันนี้แม่ปาเปลี่ยนแนวมาปั้นฮีโร่เท่ๆกันบ้างอย่างไอรอนแมนหมุนหัวได้ด้วยแต่อย่าถามหาความเหมือนนะคะเน้นปั้นง่ายๆให้เด็กๆปั้นตามได้หลักๆใช้แค่ดินสีแดงกับสีเหลืองเองแล้วก็มีใช้สีขาวมาตกแต่งนิดหน่อยถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยปั้นกันเลยค่ะ